เอเลี่ยนมันมีแค่พวกตัวสีเทาๆหัวโตๆแบบที่เราเคยเห็นกันในหนังแค่นั้นเหรอใครที่ไม่ค่อยได้ตามเรื่องทฤษฎีสมคบคิดสายมนุษย์ต่างดาวเวลาพูดถึงเอเลี่ยนเชื่อว่าส่วนใหญ่ก็คงคิดถึงแค่เกรย์เอเลี่ยนประเภทที่เจอในหนังบ่อยๆแต่สายเนิร์ดที่ติดตามเรื่องนี้หรือว่าคนที่ฟังคลิปในช่อง Monday Mystery ครับก็น่าจะพอคุ้นอยู่บางว่ามนุษย์ต่างดาวมีหลากหลายสายพันธุ์ทั้งที่อยู่นอกโลกเคยมาโลกแล้วอย่างพวกอนูนากิหรือว่าตัวที่ปะปนอยู่กับมนุษย์อย่างเรปทิเลียนซึ่งก็เรียกได้ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้หรอกคลิปเต็มของ EP นี้มันจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับเอเลี่ยนสายพันธุ์แปลกๆสัก4สายพันธุ์ที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้จักเผ่าพันธุ์พวกนี้มาก่อนแน่ๆใครอยากฟังมากกว่า4สายพันธุ์นี้อยากฟังตัวอื่นๆอีกคอมเมนต์บอกเอาไว้หน่อยนะว่าเอเลี่ยนเดี๋ยวคราวหน้าจะมาหาเพิ่มเติมมาให้แต่สำหรับครั้งนี้จะมีสายพันธุ์อะไรบ้างเรามาเปิดผนึกทฤษฎีนี้ไปพร้อมๆกันเรื่องราวที่ชวนให้สงสัยทฤษฎีสมคบคิดและตำนานที่ยังหาคำตอบไม่ได้มาร่วมตั้งคำถามและหาความจริงไปด้วยกันสวัสดีครับอยู่กับผมโค้ดเนมมันฟอยและคุณกำลังรับชม Nerd Theory Alien Species สายพันธุ์มนุษย์ต่างดาวมันจะมีประมาณ3ที่ที่มันพอจะนึกออกว่ามันคือโลกมันคือรูปแบบของพื้นที่หรืออะไรต่างๆที่มนุษยชาติอยากทำความเข้าใจและอยากจะรู้จัก1คือใกล้ตัวสุดเลยทะเลมหาสมุทรที่กว้างใหญ่เชื่อไหมว่าทุกวันนี้3ใน4ของโลกเนี่ยมันคือทะเลคือมหาสมุทรเนาะแต่มนุษย์เราสำรวจไปได้เพียงแค่ประมาณ 5% เท่านั้นเองคือเอาแค่ตื้นๆหรือแบบเอาเท่าที่พอเข้าถึงได้ที่เหลือเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่สามารถขุดลึกลงไปดำลึกลงไปได้มากกว่านั้นมันยังมีโซนที่พระอาทิตย์ส่องไปไม่ถึงจุดที่ลึกสุดๆที่เรายังต้องหาคำตอบอีกเยอะยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายสายพันธุ์ที่อยู่ใต้ผืนน้ำตรงนั้นรอวันเราไว้ค้นพบ2คือโลกที่เป็นมุมมองขนาดเล็กจิ๋วอย่างมิติระดับที่เทียบเท่ากับอะตอมหรือในหนังก็คงจะประมาณมิติควอนตัมในหนังมาร์เวลเซลล์จริงๆพวกมันอาจจะเขาเรียกได้ว่าคือพวกเรารู้เนาะว่าเซลล์ต่อแบบในระดับอะตอมเนี่ยเซลล์พวกนั้นนะมันไม่ได้เชื่อมต่อกันมันเป็นแบบว่าจุดห่างระหว่างอะตอมกับอะตอมที่เชื่อมกันด้วยคลื่นที่แบบว่ามีแรงดึงดูดต่อกันอะไรก็ว่าไปคือยิ่งซูมลึกเข้าไปเท่าไหร่จะยิ่งเห็นว่ามันมีความต่างมันมีความห่างถึงแม้เราจะเห็นในรูปแบบเหมือนของแข็งเหมือนกายเนื้ออะไรต่างๆแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ติดกันพวกเนี้ยมันทำงานยังไงกันแน่ในโลกที่เล็กมากๆพวกนั้นน่ะมีความคิดเหมือนที่พวกเราเป็นหรือเปล่า 3. พื้นที่อันแสนกว้างใหญ่ในจักรวาลเอกภพอวกาศพื้นที่กว้างที่เรียกได้ว่ากว้างกว่าทะเลเป็นอีกหลายล้านเท่าตัวบนนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตที่เหมือนเราไหมบนนั้นมีเอเลี่ยนจริงๆหรือเปล่าทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่อยากรู้เรื่องไหนมากที่สุดเป็นบอกมันเอาไว้หน่อยนะครับคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกของซีรีส์ Nerd Theory ที่จะพูดถึงสายพันธุ์ของเอเลี่ยนก็คืออยู่ในก้อนประมาณก้อนที่3ที่พูดถึงก็อยากให้ทุกคนไปลองฟังกันให้จบว่าจะมีอะไรบ้างครั้งนี้ก็อาจจะยังไม่ครบหรอกก็มาแค่แบบ 3-4 อย่าง3-4 สายพันธุ์ที่หามาก็ไปลองฟังกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกด subscribe ช่อง Monday Mystery ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับคำถามที่ว่าในเอกภพในจักรวาลหรือที่ไหนก็ได้ข้างนอกนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตแบบพวกเราอยู่หรือเปล่าสิ่งมีชีวิตที่มีระบบความคิดเป็นตรรกะเอาจริงแม้ในกระทั่งโลกของเราเองก็ยังน่าสงสัยว่ายังมีสายพันธุ์อื่นยังมีพวกเขาซ่อนปะปนอยู่กับพวกเราอยู่ไหมจากข้อมูลต่างๆที่ตามหามาบนโลกออนไลน์มันเจอมาว่าในวงการทฤษฎีสมคบคิดเนี่ยเชื่อว่ามีเอเลี่ยนอยู่จริงๆและมันมีมากถึง60ถึง80สายพันธุ์กันเลยทีเดียวก็ถ้าสมมุติมันมีจริงๆนะก็อาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้แต่ว่าเราแค่ไม่รู้จักแต่ว่าอันนี้คือที่เขาพูดกันว่ามันมีนะแล้วก็ทำข้อมูลกันมาก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนเลยว่าถ้าคิดว่ามันจะพูดถึงเกรย์เอเลี่ยนแบบที่เกิดไปตอนต้นอนูนากิหรือเรปทิเลียน
อันนี้คิดผิดนะครับเพราะว่ามันจะไม่พูดถึง3สายพันธุ์นี้เลยเพราะว่าจริงๆเคยเจาะลึกกันเอาไว้แล้วเอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังมันทำเพลย์ลิสต์เอาไว้ให้ก็คือรวมตอนก่อนๆเนี่ยเอามารวมกันไว้อยู่ในเพลย์ลิสต์เดียวกันพอไปกดฟังปุ๊บมันก็จะไหลเรื่องพวกนี้ของสายเอเลี่ยนเข้ามาซึ่งเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไปเป็นหนึ่งในเพลย์ลิสต์นั้นด้วยซึ่งเดี๋ยวก็จะไปต่อๆกันไว้ให้ละกันก็ลองสามารถไปกดดูไว้จะแปะไว้ในคอมเมนต์ให้ละกันแต่ขอรับประกันเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะสายพันธุ์ที่มันหยิบมาเล่าให้ฟังเนี่ยทุกคนจะรู้จักไม่เกิน2สายพันธุ์อย่างแน่นอนนอร์ดิกรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์มากคือเชื่อเลยว่าถ้านิสัยมันเหมือนกันเนี่ยแบบไม่ได้เป็นเหมือนในหนังที่พอเวลาเป็นเอเลี่ยนขึ้นมาแล้วนิสัยก็จะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเช่นวิธีการพูดก็จะแบบนิ่งๆแล้วก็จะพูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เหมือนมีความเป็น AI อะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมุติว่าเขาพูดเหมือนกับมนุษย์นะนอร์ดิกคือกลุ่มที่เราจะแยกไม่ออกเลยคือเอเลี่ยนสายพันธุ์เนี้ยมีใบหน้าตาหล่อเหลาสวยงามเอาง่ายๆคือเหมือนมนุษย์คนหนึ่งแค่ความสูงเขาเนี่ยก็คือจะประมาณ 6-7 ฟุตก็สัก200เซนบวกอะไรแบบนี้เป็นมนุษย์ที่มีผมยาวสีบรอนซ์ตาสีเงินอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเอาไว้คนที่ให้ข้อมูลเขาบอกว่านอร์ดิกจะสวมชุดรัดรูปแล้วก็มีเสื้อคลุมส่วนใหญ่พบเห็นได้ก็จะมีแต่เพียงแค่เพศชายไม่ค่อยจะพบเพศหญิงหรือว่าเด็กๆเท่าไหร่ไม่แน่ใจว่าเกิดมาแล้วแก่เลยหรือเปล่าหรือว่ากลุ่มที่มาที่โลกเนี่ยก็อาจจะเป็นอารมณ์คล้ายๆแบบทหารที่ถูกส่งมาเฉพาะกลุ่มแล้วก็ส่งมาทำภารกิจอะไรพวกนี้ซึ่งก็อาจจะเป็นเหมือนแบบโลกเราแหละคือเขาก็จะให้แบบว่ากลุ่มคนที่มาก็จะเป็นอาชีพเฉพาะเป็นพวกทหารซึ่งก็มักจะมีแต่ผู้ชายก็เป็นหลักแล้วกันใช้คำว่าส่วนใหญ่เป็นแบบนั้นก็เลยอาจจะทำให้คนที่พบเห็นนอร์ดิกจริงๆหรือว่าให้ข้อมูลพวกนี้เขาก็มองว่ามันก็มีแต่พวกผู้ชายหรือจริงๆเขาอาจจะไม่มีเพศจริงๆก็ได้ก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งหมดเลยทีนี้กลุ่มที่มาเฉพาะเนี่ยอะไรพวกนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยพวกนี้เขามาจากกลุ่มดาวลูกไก่ซึ่งจริงๆนอร์ดิกมีทั้งหมด3สายพันธุ์ Type Aมีลักษณะรูปร่างหน้าตาภายนอกเนี่ยเหมือนกับที่เล่าไปเมื่อกี้เลยก็ผมยาวตาสีเทาเหมือนมนุษย์สูง7ฟุตพวกเขาทำงานกับกลุ่มเกรย์เอเลียนซึ่งก็คือที่เคยเล่าไปก่อนหน้านี้ไอ้พวกเอเลียนหัวตัวสีเทาๆหัวโตๆตาโตๆอะไรพวกนี้เขาบอกว่าเนี่ยกลุ่มเนี่ยทำงานด้วยกันหน้าที่ของนอร์ดิกคือการลักพาตัวมนุษย์ไปให้เกย์เอเลียนทดลองก็ไม่แน่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีใครโดนจับไปจากพวกกลุ่มนอร์ดิกที่เข้าใจว่าเป็นมนุษย์จับไปกันเองก็ได้ไทป์ B คล้ายกับไทป์ A เลยแค่พันธุกรรมคล้ายกับมนุษย์มากกว่ามีความเป็นมิตรกับมนุษย์มากขึ้นก็เรียกได้ว่าอาจจะมีลักษณะของการเรียนรู้ที่มากขึ้นมากกว่านั้นแล้วก็ปรับตัวเข้ากับมนุษย์ได้ดีอาจจะมีการพูดคุยที่มีความเป็นมนุษย์มากกว่าตัวนอร์ดิกสายพันธุ์แรกสายพันธุ์ A อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์ B จริงๆมันไม่ใช่สายพันธุ์หรอกใช้คำว่า type แล้วกันเพราะว่าถ้าเป็นสายพันธุ์อาจจะดูเหมือนเป็นโรคมากกว่าก็ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่หรืออะไรแต่ก็ต่อให้เป็น type B นะก็ยังคงจับมนุษย์ไปให้ทดลองอยู่ก็อาจจะอารมณ์ประมาณว่าปรับตัวเก่งกว่าเข้ามาหาได้เนียนกว่าหลอกเด็กง่ายกว่าให้ถูกไปทดลอง Type C Type C เราน่าจะรู้จักกลุ่มนี้กันน้อยที่สุดเพราะว่าเท่าที่อ่านข้อมูลมาก็คือไม่ค่อยจะมีไทป์นี้เท่าไหร่เรารู้ข้อมูลของเขาน้อยมากแต่ถึงอย่างนั้นแก๊งนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นแก๊งที่รักสันติเป็นมิตรกับมนุษย์เท่าที่มีข้อมูลพวกนี้จะแอบช่วยให้มนุษย์ไม่โดนจับไปทดลองก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นนอร์ดิกที่ทรยศเกย์เอเลียนก็เป็นได้ก็ถ้าดูจากรูปที่เราแสดงขึ้นให้ดูเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าโหเอาจริงๆนะแยกแทบไม่ออกเลยถ้าสมมุติว่าเจอไอ้สิ่งเหล่านี้นะพวกนี้เป็นคนทั่วๆไปเนี่ยผมก็แยกไม่ออกเพราะหน้าตาเหมือนฝรั่งโซนยุโรปตามปกติเลยมีความเชื่อว่ากันว่าต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่ได้กำเนิดมาจากที่โลกแต่มีต้นกำเนิดมาจากกาแล็กซี่อื่นและเดิมทีเราก็ไม่ได้เป็นมนุษย์อีกด้วยมันเป็นแค่การกลายพันธุ์ที่ขยับออกมาอันเนี้ยทฤษฎีเนี้ยมันจะเป็นอารมณ์คล้ายๆกับ Mars Theory ทฤษฎีดาวอังคารที่มันเคยเล่าไปใน Nerd Theory EP 44ที่บอกว่าจริงๆบรรพบุรุษของมนุษย์สมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ยังเป็นแบบพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอะไรพวกนี้อยู่มันมาจากดาวอังคารที่ถูกอุกกาบาตพุ่งชนแล้วก็กระเด้งเข้ามาที่โลกอะไรอย่างเงี้ยมันคล้ายๆกันเลยกรณีนี้คล้ายๆกันแต่อาจจะไม่ได้โดนอุกกาบาตพุ่งแล้วก็เด้งเข้ามาที่โลกนะก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งอาจจะมาจากดาวอื่นอะไรแบบนี้แล้วก็นั่งติดเชื้อโรคติดตามมาแล้วก็มาเติบโตที่นี่อันนี้แค่เชื่อว่าเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการกลายมาเป็นมนุษย์เนี่ยก่อนหน้านั้นมันก็คือกลุ่มไลแลนด์เนี่ยคือเอเลี่ยนสายพันธุ์ที่มีลักษณะเป็นกึ่งมนุษย์กึ่งแมว
โดยที่ DNA ของไลแลนด์เนี่ยจะอยู่ในมนุษย์ทุกคนอยู่แล้วจุดเด่นที่มาเชื่อมโยงก็คือการที่มนุษย์เราสามารถยืนสองขาได้แตกต่างจากลิงอันนี้มันคือลักษณะที่ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษของเราอย่างไลแลนด์มีรูปร่างที่สูงใหญ่แข็งแรงสูงราว10ฟุตถึง12ฟุตก็คือตัวใหญ่กว่านอร์ดิกตัวเมื่อกี้อีกเยอะเลยมีอายุยืนราวๆ1,000 ถึง 1,500 ปีบางสายพันธุ์ก็มีใบหน้าที่คล้ายแมวที่ชัดเจนมากๆแต่ก็มีลักษณะนิสัยที่คล้ายกับสิงโตแข็งแกร่งสง่างามและมีสติปัญญาเอาง่ายๆคือถ้าสมมุติเราไม่รู้จักอนูนากิมาก่อนที่ว่าอนูนากิหัวเป็นสัตว์ตัวเป็นคนตัวสูงใหญ่เนี่ยไลแลนด์เนี่ยค่อนข้างมีความคล้ายๆกันเลยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวอย่างอนูบิสเนี่ยหน้าเป็นหมาแล้วจะมีตัวไหนไหมในนั้นที่หน้าเป็นแมวและตัวเป็นคนก็ถ้ามีก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันเลยหรือว่าจริงๆสองเผ่าพันธุ์นี้ก็เป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าก็ไม่มีใครแน่ใจเนาะทุกคนเขาก็แค่แยกออกมาแล้วก็เอามาพูดคุยกันในวงทฤษฎีสมคบคิดบ้านเกิดหลักของกลุ่มไลแลนด์เนี่ยคือเอเวียงดาวเอเวียงหรือจะเรียกว่าเป็นดาวอัลโกเรียที่อยู่ในกลุ่มดาวไลลาใกล้กับดวงดาวเวก้าที่เป็นดาวสวรรค์ที่มีระบบนิเวศอุดมสมบูรณ์ไลแลนด์เนี่ยเป็นอารยธรรมแรกๆที่สร้างสถาปัตยกรรมมีชีวิตทำเกษตรชีวภาพบิดเบือนธรรมชาติด้วยพลังจิตก็แปลว่าไลแลนด์เนี่ยมีพลังที่เป็นพลังจิตมากกว่าที่มนุษย์เราสามารถเข้าใจได้มีทั้งกลุ่มชนเผ่าเร่ร่อนกลมกลืนตามธรรมชาติแล้วก็กลุ่มราชวงศ์ที่มีเทคโนโลยีที่ก้าวหน้านอกจากมีพลังจิตแล้วไม่พอยังมีเทคโนโลยีที่เอามาซัพพอร์ตอะไรพวกนี้อีกก็ถือว่าถ้ามันมีจริงๆนะกลุ่มไลแลนด์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวแล้วก็น่าสนใจมากๆมีเรื่องเล่าว่าที่ดาวของชาวไลแลนด์เนี่ยได้เกิดเหตุการณ์สำคัญขึ้นนั่นก็คือสงครามใหญ่ระหว่างไลแลนด์กับจักรวรรดิสัตว์เลื้อยคลานดราโคเนียนซึ่งเราอาจจะคุ้นหูกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือเรปทิเลียนมากกว่าก็ต้องบอกว่าสงครามนี้ครับเป็นสงครามระหว่างถ้าเอาง่ายๆนะกิ้งก่าปะทะแมวตีกันในดาวดวงเดียวกันแล้วสุดท้ายสงครามนี้ก็กินระยะเวลาหลายพันปีเลยทีเดียวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือดาวบ้านเกิดของไลแลนด์ถูกทำลายจึงเริ่มกระจัดกระจายหนีออกจากดาวดวงนั้นกระจายไปทั่วกาแล็กซีบางส่วนก็หนีไปที่กาแล็กซีแอนโดรเมดาบางส่วนไปที่อาร์คทูรัสบางส่วนไปอยู่ที่กลุ่มดาวลูกไก่หรือบางคนก็ย้ายไปอยู่ที่กลุ่มดาวโจรแน่นอนว่ามีบางส่วนหนีมาที่โลกด้วยเหมือนกันชาวไลแลนด์เนี่ยที่ย้ายแยกกระจัดกระจายกันไปตามดาวต่างๆไปตามพื้นที่ต่างๆก็ต่างวิวัฒนาการไปในทิศทางที่แตกต่างกันออกไปกลุ่มที่กระจายมาที่ยังกาแล็กซีเพื่อนบ้านเราอย่างแอนโดรเมดาก็มีการพัฒนาตัวเองทั้งทางด้านจิตใจปัญญาจนทำให้ไปในเวที่เรียกได้ว่าไม่มีรูปร่างไม่มีกายลักษณ์ที่แน่นอนไลแลนด์บางกลุ่มเนี่ยที่กระจายออกไปก็ไปวิวัฒนาการตัวเองพัฒนาด้านเทคโนโลยีเป็นหลักก็มีแล้วก็เชื่อว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่อาจจะเคยมาที่โลกเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ด้วยเพราะว่าเขาก็มองว่าเราเป็นหนึ่งในกลุ่มที่วิวัฒนาการมาจากไลแลนด์ก็คิดว่าช่วยญาติแล้วกันกลุ่มที่พัฒนาเทคโนโลยีไปไกลและเคยมาช่วยมนุษย์เนี่ยกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าเป็นชาวอาร์คทูเรียนซึ่งก็คิดว่าเป็นเอเลี่ยนอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่มาถึงที่โลกและบางสายพันธุ์ที่มาถึงที่โลกเนี่ยก็กลายไปเป็นกลุ่มที่เรียกว่า Starseed คำนี้นะครับเขามีกันเป็นสมาคมเป็นชมรมอะไรอย่างนี้จริงๆไปลองหาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตคือมีเยอะมากคือแบบยิ่งใหญ่มากๆสามารถอธิบายคำว่า Starseed เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคลิปได้เลยเต็มๆเอาเป็นว่าสรุปสั้นๆคือStarseed คือกลุ่มสายพันธุ์ของมนุษย์ที่ยังจดจำถึงต้นกำเนิดของตัวเองได้แม้จะมาอยู่ในร่างมนุษย์แล้วก็ตามจิตวิญญาณยังเป็นเอเลี่ยนอันทรงภูมิปัญญาของพวกเขาเนี่ยยังคงเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็เรียกได้ว่าจะค่อยๆปลุกพลังให้ฟื้นคืนในภายหลังเลยทำให้จำเรื่องราวในอดีตก่อนที่จะกลายมาเป็นมนุษย์ได้เพื่อให้ตระหนักถึงภารกิจของตัวเองแล้วก็เริ่มทำหน้าที่เป็นสื่อกลางเชื่อมต่อโลกกับอาณาจักรต่างดาวเข้าด้วยกันใครอยากจะฟังเจาะลึก Starseed เนี่ยก็บอกได้นะครับพิมพ์คำว่า Starseed มาแล้วถ้าครบ10คอมเมนต์เดี๋ยวผมจัดการให้เลยแต่ถ้าจะให้สรุปง่ายๆเลยมนุษย์โลกคือผลลัพธ์จากการผสมสายพันธุ์ของไลแลนด์โบราณอารยธรรมโลกเช่นพวกแอตแลนติสลูเมเลียหรือว่าเมโสอเมริกาก็ต่างเชื่อมโยงกับ
สายเลือดของไลแลนด์ทั้งหมดทั้งสิ้นตำนานนี้ก็มองว่ามนุษย์ไม่ใช่เผ่าพันธุ์เล็กๆที่โดดเดี่ยวในจักรวาลอันกว้างใหญ่แต่คือเศษเสี้ยวของอารยธรรมโบราณที่สืบเชื้อสายต่อมาจนถึงปัจจุบันมันคือสิ่งมีชีวิตในตำนานที่ถูกนำมาเขียนเป็นวรรณกรรมแฟนตาซีซึ่งนักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อว่าสิ่งนี้แหละคือเอเลี่ยนจริงๆนะที่อาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์เรามานานมากแล้วแต่ว่าเราแค่อาจจะไม่ค่อยได้เห็นมันเท่านั้นเองแต่ก็มีคนเห็นอยู่บ้างบางครั้งกินเดโลสเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนานพื้นบ้านของอังกฤษแถบยอร์กเชียร์หรือแลงคาเซียเขาเล่าต่อๆกันมาว่ามันอาศัยอยู่ในน้ำในหนองในบึงในแม่น้ำตัวเล็กๆผอมผิวเขียวคล้ำมีแขนขายาวนิ้วแหลมชอบดึงเด็กหรือคนที่เข้าใกล้แม่น้ำเนี่ยลงไปแล้วก็เข้าไปจัดการซะซึ่งมันก็อาจจะเป็นการเข้าใจผิดของตัวมันเองที่คิดว่ามันมีการถูกรุกรานการถูกบุกรุกพื้นที่ของมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งถ้าสมมุติมันมีจริงๆนะตัวเนี้ยก็อาจจะนับว่าเป็นเอเลี่ยนได้ในลักษณะที่มีมาก่อนพวกเราแล้วก็เข้ามาในบนโลกของเราอะไรแบบนี้ลักษณะของมันเนี่ยจะค่อนข้างเหมือนกันในหลายๆภูมิภาคคือต้องใช้คำว่าต่อให้มีต้นกำเนิดในตำนานนี้มาจากอังกฤษแต่ว่าจริงๆหลายๆที่ก็มีอะไรที่คล้ายๆกันแบบนี้แต่อาจจะถูกเรียกชื่อแตกต่างกันไปอย่างเช่นในวัฒนธรรมประเทศญี่ปุ่นก็มีอะไรคล้ายๆแบบนี้อยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นชื่อหรือลักษณะต่างๆนี่ก็บอกเลยว่าคนเนี่ยถ้าได้เห็นชื่อตัวนี้นะก็คงจะจำมันได้แน่ๆเพราะว่ามันคือตัวละครตัวเดียวกับที่อยู่ในแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคถ้วยอัคนีนักทฤษฎีสมคบคิดบางกลุ่มเชื่อว่ากินดาโลสนะครับเป็นร่องรอยโบราณร่องรอยของสิ่งมีชีวิตโบราณที่ทรงภูมิปัญญาที่อาศัยอยู่ในใต้น้ำจะเรียกให้ว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดหน่อยก็คือเป็น non-human intelligence ที่อยู่บนโลกใบเดียวกับมนุษย์เราและซึ่งแน่นอนว่าบนโลกเรามีตำนานแล้วก็เรื่องเล่าอะไรแบบนี้อยู่ทั่วทุกมุมโลกอยู่แล้วเช่นแบบพวกตำนานเงือกตำนานพญานาคผีน้ำผีพายวิญญาณน้ำอะไรพวกนี้คือเต็มไปหมดเลยพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นต้นเหตุเป็นที่มาของจริงๆมันคือตัวเดียวกันแหละแต่ว่ามันเป็นตำนานที่คนในบางพื้นที่เห็นในรูปแบบที่แตกต่างกันซึ่งมันก็อาจจะเป็นเหมือนมนุษย์ก็ได้ที่มนุษย์แต่ละคนมีหน้าตาไม่เหมือนกันอันเนี้ยไอตัวกินเดโลสในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีลักษณะร่างกายที่แตกต่างกันบ้างก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเราเรียกสิ่งนี้ว่ามีหน้าตารูปร่างคล้ายมนุษย์ว่าเอเลี่ยนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าจริงๆแล้วโลกเราเนี่ยไม่ได้มีแค่เราที่เป็นเจ้าของมันคือยังมีสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นๆอีกที่อาจจะมีสมองมีระบบตรรกะความคิดที่เขาแอบมองดูเราอยู่ห่างๆนะตามในรูปแบบทฤษฎีเดียวกันกับของทฤษฎีป่ามืด Dark Forest ที่แอบมองเราอยู่ห่างๆในความมืดยังไม่ได้โจมตียังไม่ได้ทำอะไรซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันนี่อาจจะนับว่าเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ต่างดาวที่แอบซ่อนอยู่ในหมู่พวกเราก็เป็นไปได้เอเลี่ยนสายพันธุ์แมลงเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่มีลักษณะคล้ายๆกับแมลงขนาดยักษ์ใหญ่เช่นตั๊กแตนตำข้าวหรือตัวต่อยักษ์รูปร่างผอมสูงยืนสองขาได้เหมือนมนุษย์ผิวแข็งแรงเป็นเปลือกก็คือลักษณะเอาง่ายๆคือเป็นแมลงเลยแค่ตัวใหญ่และแข็งแรงกว่าปกติตากลมโตมีหนวดมีปีกในบางประเภทที่ความต่างก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับมนุษย์เราที่มีความสูงมีหน้าตาแตกต่างกันมีเผ่าพันธุ์มีเชื้อชาติที่แตกต่างกันไป Insectoid เนี่ยเป็นหนึ่งใน5สายพันธุ์หลักรองจากเกรซกับเรปทิเลียนลักษณะเด่นของสายพันธุ์นี้คือสูงประมาณ 6-8 ฟุตเรียกได้ว่าสูงพอๆกับตัวนอร์ดิกส์เลยแขนและขาของพวกมันเนี่ยก็จะมีข้อต่อเอาง่ายๆก็คือเป็นแมลงแหละมันก็เลยมีข้อต่อที่แบบชัดเจนผิวสีน้ำตาลเข้มหรือดำมันวาวมีกรงเล็บที่แหลมคมเอาไว้ใช้สำหรับล่าเหยื่อหรือป้องกันตัวเคลื่อนไหวรวดเร็วแล้วก็บินได้แต่บางตัวเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการร่อนมากกว่าการบินวิธีการสื่อสารพวกเขาก็จะใช้เสียงคลิกคลิกอะไรเงี้ยเป็นการสื่อสารกันหรือไม่บางทีก็จะใช้วิธีการโทรจิตคล้ายๆกับฝูงแมลงที่สามารถทำงานประสานกันได้แม้จะไม่ได้พูดอะไรกันเลยนักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โบราณที่มาจากกลุ่มดาวซีตาเรติคูลีซึ่งกลุ่มดาวนี้อยู่ห่างจากโลกไปประมาณ39ปีแสงอาจจะฟังดูไม่ไกลมากแต่ความจริงคือไกลนะครับถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันระบบดาวนี้เป็นที่รู้จักกันในวัฒนธรรมสมัยนิยมและเล่าเรื่องเกี่ยวกับ UFO ว่าเป็นถิ่นกำเนิดของมนุษย์ต่างดาวตัวสีเทาหรือพวก
Grace Alien การพบเห็นเอเลี่ยนสายพันธุ์นี้เท่าที่มันหาเจอก็จะมีอยู่แค่เหตุการณ์เดียวคือปรากฏในเหตุการณ์ลักพาตัวคดีบิลลี่ไมเออร์ที่สวิตเซอร์แลนด์เขาคือคนที่อ้างว่าสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวมาได้ตั้งแต่วัยเยาว์วัยเด็กและแถมดังมากๆเพราะว่ามีการถ่ายภาพแล้วก็วิดีโอวัตถุลึกลับที่เป็นวัตถุบินได้ลึกลับจำนวนมากตั้งแต่ตอนช่วงปี 1970 ซึ่งผู้ที่ไม่เชื่อเกี่ยวกับ UAP UFO เนี่ยแล้วก็นักวิจัยส่วนใหญ่ที่เชื่อในเชิงวิทยาศาสตร์ที่สามารถหาคำตอบได้แล้วเท่านั้นเนี่ยเขาก็มองว่าภาพถ่ายพวกนั้นมันเป็นแค่หลักฐานปลอมๆเอาง่ายๆก็คือมองว่าบิลลี่เป็นคนลวงโลกInsectoid เนี่ยก็จะคอยสังเกตมนุษย์เพื่อศึกษาวัฒนธรรมหรือทดลองทางพันธุกรรมลับๆอยู่โดยที่มันไม่ได้มาในฐานะผู้บุกรุกแต่อย่างใดแต่ว่าแค่มาเป็นผู้สังเกตการเท่านั้นแตกต่างจากไลแลนด์ที่ดูเป็นมิตรสตาร์จิตบางคนนะครับก็เคยมีแบบข้อมูลพิมพ์เอาไว้ในอินเทอร์เน็ตนะบอกว่าเฮ้ยพวกเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่าดึงดูดแมลงหรือว่าฝันถึงเหล่าบรรดาแมลงฝูงใหญ่อะไรพวกนี้อยู่เสมอซึ่งเขาก็คงจะเป็น Insectoid ที่กลับชาติมาเกิดในยุคนี้หรืออะไรแบบนี้ซึ่งถ้าพอมันเป็นเรื่องเอเลี่ยนเราจะมักนึกถึงความที่มันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆพอเป็นวิทยาศาสตร์มากๆมันก็จะขัดแย้งของการแบบกลับชาติมาเกิดหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่จริงๆบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการย้ายร่างย้ายจิตจากร่างหนึ่งไปอีกร่างหนึ่งก็ได้ซึ่งถ้าสมมุติว่าเทคโนโลยีเอเลี่ยนมีจริงมันก็ไม่แน่นะครับมันคงจะมีบางวัฒนธรรมหรือหลายๆเผ่าพันธุ์เลยก็ได้ที่สามารถย้ายร่างย้ายพื้นที่ย้ายจิตใต้สำนึกมาอยู่ในอีกร่างหนึ่งซึ่งร่างนั้นที่ว่าเนี่ยก็คือยูโทเปียประเภทหนึ่งก็คือที่โลกนั่นเองก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ให้เอาร่างมาอยู่ที่นี่ก่อนแล้วบางคนเนี่ยก็เกิดระบบบั๊กหรือว่าสามารถที่จะจำเรื่องราวก่อนที่จะย้ายร่างมาที่นี่ได้ดีไม่ดีบางทีเนี่ยไอ้ที่เราเข้าใจกันว่าที่นี่มันคือระบบโลกจำลองโลกเสมือนเนี่ยข้างนอกจริงๆเราอาจจะเป็นเอเลี่ยนหน้าตาประหลาดแล้วเล่นเกมหรือว่าเลือกที่จะย้ายร่างพักผ่อนย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ในร่างนี้ก็เป็นไปได้บางทีมันอาจจะคือการเกิดใหม่ของ Insectoid ในร่างของมนุษย์แล้วก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันฝันถึงแมลงฝูงใหญ่อยู่เสมอหรือว่าเดินไปเดินมาแล้วก็จะมีร่างกายที่มีเลือดหรือว่ามีกลิ่นเฉพาะตัวที่ดึงดูดแมลงซึ่งเป็นเหมือนสายพันธุ์เผ่าพันธุ์ใกล้เคียงกันให้เข้ามาสนิทสนมกันก็เป็นไปได้เหมือนกันวันนี้ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่ามีเวลาทำข้อมูลได้น้อยมากช่วงนี้ค่อนข้างวุ่นนิดหน่อยแต่ก็พยายามที่จะทำข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันตอนนี้ได้แค่ประมาณ4สายพันธุ์ก่อนละกันเอาเป็นว่าถ้าใครอยากฟังตัวสายพันธุ์อื่นๆของเอเลี่ยนอีกเนี่ยให้พิมพ์คอมเมนต์คำว่าเอเลี่ยนมานะครับแล้วเดี๋ยวจะทำซีรีส์สายพันธุ์เอเลี่ยนต่อให้อีก2 ตอน 2 ตอน 3เนี่ยมาต่อเรื่อยๆแล้วก็ให้ทุกคนได้ฟังกันเชื่อเลยว่ามีอีกเยอะที่ทุกคนอยากรู้เอาจริงแอบทำค่อนข้างยากเพราะว่าบางสายพันธุ์เนี่ยข้อมูลมันไม่มีเลยคือแบบมีแค่ชื่อมีแค่หน้าตามาให้ดูแต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลรายละเอียดอะไรแต่ว่าเท่าที่มันพอจะหาได้จริงๆก็ยังมีอีกเยอะนะอีกหลายตัวอีกเป็น10ที่สามารถเอามาทำเป็นคลิปต่อได้เรื่อยๆอย่างที่บอกครับมันมีเยอะมากจริงทางนี้ก็ทำข้อมูลไม่ค่อยจะทันสักเท่าไหร่ช่วงนี้งานยุ่งแล้วก็เพิ่งหายป่วยกลับมาเสียงอาจจะยังไม่ได้กลับมาดีขนาดนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับทยอยทำเป็นตอนทยอยแบบนี้แล้วกันจะได้มีตอนใหม่ๆมาคุยกับเพื่อนๆในหลายๆอาทิตย์ในทุกๆอาทิตย์ต่อจากนี้เป็นต้นไปสำหรับใครที่ยังฟังไม่หนำใจก็อย่าลืมไปฟังต่อในเพลย์ลิสต์สายพันธุ์เอเลี่ยนนะครับเดี๋ยวมันแปะเอาไว้ให้ในคอมเมนต์ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับฝากกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและคอมเมนต์เอาไว้หน่อยว่ามีทฤษฎีสมคบคิดไหนที่คุณอยากให้มันหยิบมาเล่าวิเคราะห์ในครั้งต่อๆไปและนี่คือ Nerd Theory จาก Monday Mystery Club